ผมจะปิดท้ายเอาเรื่องกรณีจนปัญญาจะทวงนี่เจ้านี่ก็ต้องถือพานธูปเทียนแพมาคุกเข่าขอให้ลูกนี่เมตตาคืนเงินเหรอเห็นคลิปนี้แล้วนึกถึงเจ๊เอ๋ค่ะแต่ท่านนี้คือเจ๊อ้อยนะคะเจ๊อ้อยนุ่งขาวห่มขาวถือพานธูปเทียนแพคุกเข่าตัวเองเป็นเจ้านี่แต่ต้องขอความเมตตาจากลูกนี่ลูกขาวนี่ใช่ไหมลูกนี่มาหยิบยืมเงินไปค่ะบอกขอยืมเงินหน่อยจะไปปิดดอกเบี้ยเงินกู้รายวันแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะส่งให้วันละ200ปรากฏว่ายืมไป150,200ไม่จ่ายเลยฮะกราบกันแล้วมันเกินไปโอ้โหกราบแล้วไม่ต้องยืมไม่ได้ดูยังไงมันไม่ได้เลยไม่ได้โอ้โหยังไงเดี๋ยวมันต้องหาให้ได้ฉันก็บ้าให้พี่เนาะเพราะเราถือเป็นญาติฉันจะช่วยพี่เงินกองทุนหมู่บ้านไปเบิกของเขาก็เป็นกรรมการฉันก็เสียมาฉันจะเอาเรื่องกับญาติอีกแล้วอันนี้อีก150,000เราก็ไม่ว่าเนาะเราช่วยมาแล้วแต่ถ้าไม่คิดดอกขอวันละ200ขอวันละ200เนี่ยไม่เคยได้เลยพี่ว่าฉันผิดแม่โอ้โหไม่ใช่นะเนี่ยโอ้โหเนี่ยต้องทำเนี่ยต้องทำต้องกราบกันแล้วมันเกินไปโอ้โหเห็นเป็นย่าเห็นเป็นพี่เนี่ยอาจจะรุนแรงก็เลยต้องถือพานมาสมาเขาไม่เกินหรอกก็คือว่าลูกหนี้คนนี้เดิมอะค่ะไปกู้แก๊งหมวกกันน็อกเสร็จแล้วดอกมันสูงมากก็เลยมาขอยืมเงินเจ้อ้อยว่าจะเอาไปปิดหนี้หมวกกันน็อกให้เท่าไหร่ทีแรกบอกเจ้ว่าอ่ะ 50,000 ได้ไหมไม่มีเงินจะลงทุนขายของอ้าวช่วยจาก 50,000 มาขอเพิ่มอีกกลายเป็นทั้งหมด 150,000 แล้วสรุปว่าไม่จ่ายแกไม่คิดดอกด้วยนะไม่คิดดอกแล้วแกบอกว่าให้จ่ายมาวันละ200เดิม500ก็ขอต่อลงมาเหลือ200เหรอทีแรกจะส่งวันละ500แต่ตอนหลังส่งได้ไม่กี่วันเขาขอต่อเป็น200แต่200ก็ไม่ส่งอะค่ะเงียบไปเลยเป็นปีไม่มีไม่หนีไม่จ่ายทำเมินเฉยเพราะฉะนั้นเจ้อ้อยเลยต้องใส่ชุดแบบนี้ชุดขาวถือธูปเทียนแพไปขอความเมตตาจากลูกหนี้ใช้หนี้คืนฉันเถอะพี่ขออ่านตรงนี้สักนิดนึงเสียงไม่มีใช่ไหมนี่มีใช่ไหมแค่อยากไปกราบขอเอาเงินคืนถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอขมาลูกหนี้ถ้าจะฟ้องก็ยินดีเจอกันที่ศาลเท่านั้นเองเพราะก็จะไปขอกราบขอความเมตตาจากศาลขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพรหมเทพเทวาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาทุกท่านพบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาขอให้เป็นเศรษฐีมาเศรษฐีผู้มีทรัพย์ผู้มีบุญผู้มีบารมีคั่งๆด้วยเพชรดินจินดาทรัพย์สินเงินทองความสุขความเจริญเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดข้อหมดกรรมหมดเสียดจันไรทั้งหลายทั้งปวงตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปอะไรยังไงเนี่ยไหนอ่ะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์คือหลังๆเริ่มมีเจ้าหนี้ออกมาบอกเห็นใจฉันบ้างใช้คืนฉันบ้าง